ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพันตำรวจเอกสุทนวันเพ็ญประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพิษณุโลกในนามของลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพิษณุโลกขอถวายพระพรชัยมงคลในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทสวมชีพน้อมอภิวันสันพรเลิศรวมใจเทิดภูวดินปิ่นสยามราชร่มเย็นเป็นสุขทุกเขตคามไทยเรืองงามด้วยเดชะพระบารมีรอยพระบาทญาตรานำพาสุขบำบัดทุกข์เพื่อปวงชนดลสุขสีหลากโครงการบันดาลสุขทุกชีวีด้วยวิถีความพอเพียงอันเกรียงไกรเฉลิมพระชนมพรรษามหาสวัสดิ์เชิญไตรรัตน์ถวายพระพรบวรสมัยทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสราญฤทัยเป็นมิ่งขวัญชาวไทยตราบนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ